เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นร่างกายย่อมเสื่อมลงไปตามกาลเวลาสูงวัยใจแซบคลิปนี้มีวิธีรับมือกับ 6 อาการที่พบบ่อยจากความเสื่อมสภาพของร่างกายมาบอกเล่ากันค่ะก่อนไปติดตามท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะและท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ6 อาการที่พบบ่อยในผู้สูงอายุและวิธีการรับมือกับปัญหามีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ 1. อาการสับสนและสูญเสียความทรงจำผู้สูงอายุเนี่ยจะมีภาวะความจำเสื่อมหลงลืมมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์หรือมีปัญหาสุขภาพที่เฉียบพลันเช่นการอักเสบติดเชื้อหัวใจหรือสมองขาดเลือดอาจเกิดอาการเพ้องุนงงสับสนได้ง่ายขึ้นนะคะผู้ดูแลหรือว่าคนใกล้ชิดควรจะหมั่นสังเกตว่าผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยเริ่มมีอาการหลงหรือว่าลืมทิศทางพูดซ้ำถามซ้ำหรือไม่หากมีควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินอาการแล้วก็เข้ารับการรักษาค่ะถึงแม้ว่าภาวะความจำเสื่อมจะไม่สามารถรักษาให้หายได้แต่เราสามารถช่วยชะลอการดำเนินไปของโรคได้ด้วยการให้ผู้สูงอายุเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆเช่นอ่านหนังสือเล่นเกมทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวหรือจะออกไปสังสรรค์นอกบ้านก็ได้ค่ะ 2. อาการซึมเศร้าเก็บตัวพูดน้อยเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคเรื้อรังทางร่างกายและขาดความเอาใจใส่จากบุคคลในครอบครัวผู้ป่วยจะมีอาการนอนไม่หลับเบื่ออาหารไม่สดชื่นบางรายเนี่ยนะคะอาจรู้สึกผิดรู้สึกเป็นภาระถ้ามีอาการรุนแรงอาจจะมีความคิดฆ่าตัวตายได้เลยค่ะดังนั้นการดูแลทำได้ด้วยการให้ความรักความเอาใจใส่พูดคุยกอดหรือสัมผัสผู้สูงอายุค่ะนอกจากนี้ควรที่จะตรวจเช็คว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความเจ็บป่วยอื่นๆร่วมอยู่ด้วยหรือไม่เช่นอาการปวดต่างๆกรดไหลย้อนปัญหาการหายใจหรือโรคนอนกรนปัสสาวะบ่อยไหมตอนกลางคืนซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะอาจจะเป็นตัวกระตุ้นผู้สูงอายุให้มีภาวะซึมเศร้าเครียดหรือว่าวิตกกังวลได้ค่ะ 3. ปัญหาการทรงตัวและการหกล้มเป็นปัญหาที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุเนื่องจากผู้สูงอายุมีกระดูกบางพรุนอยู่แล้วค่ะเมื่อหกล้มแล้วก็อาจจะทำให้กระดูกหักได้ง่ายโดยเฉพาะผู้หญิงอัตราการหกล้มเนี่ยสูงถึง 30% เลยทีเดียวค่ะซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดการหกล้มเช่นเลือดไหลเวียนในสมองน้อยลงหัวใจขาดเลือดข้อเสื่อมกล้ามเนื้อรีบและอ่อนแรงโรคทางสมองและสภาพแวดล้อมเช่นพื้นลื่นพื้นที่ลาดเอียงหรือลื่นเปียกค่ะการล้มเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะทุพพลภาพในผู้สูงอายุค่ะและอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้เสียชีวิตได้วิธีป้องกันค่ะทำได้โดยปรับสิ่งแวดล้อมเช่นเพิ่มไฟสว่างทำพื้นกันลื่นมีราวจับตรวจมวลกระดูกเพื่อประเมินหาโรคกระดูกพรุนและรับการรักษาตามความเหมาะสมรวมถึงออกกำลังกายเป็นประจำโดยเน้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการทรงตัวค่ะ4. อาการกลั้นปัสสาวะหรือการขับถ่ายไม่ได้ผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องของการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่อยู่ซึ่งอาจเกิดได้จากหลายปัจจัยเช่นการอักเสบของทางเดินปัสสาวะช่องคลอดหรือทางเดินปัสสาวะฝ่อและอักเสบภาวะท้องผูกต่อมลูกหมากโตโรคเบาหวานและความบกพร่องในการควบคุมการกลั้นการขับถ่ายที่เกิดจากสมองหรือเส้นประสาทการรับประทานยาบางชนิดเช่นยาคลายเครียดยารักษาอาการซึมเศร้าหรือยารักษาความดันบางชนิดค่ะวิธีการรับมืออันดับแรกเลยนะคะคือเราจะต้องไปปรึกษาแพทย์ค่ะเพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ทำการแก้ไขจากนั้นค่ะถึงค่อยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเช่นการออกกำลังกายฝึกการกลั้นปัสสาวะเพื่อฝึกกระเพาะปัสสาวะเนี่ยให้สามารถกลั้นปัสสาวะได้มากขึ้นค่ะ 5. ปัญหาการมองเห็นปัญหาการมองเห็นที่ลดลงส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุได้ค่ะและเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเลี่ยงได้ยากเนื่องจากสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมาจากความเสื่อมของจอประสาทตารวมถึงความเสื่อมถอยก่อนวัยอันควรจากโรคที่ผู้สูงอายุต้องเผชิญนะคะเช่นโรคเบาหวานต้อหินต้อกระจก
ดังนั้นการป้องกันและการดูแลเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการตรวจคัดกรองดวงตาอย่างน้อยที่สุดปีละ1 ครั้งซึ่งหากพบความผิดปกติในระยะแรกๆเราจะสามารถทำการรักษาและช่วยให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 6. ปัญหาการได้ยินเรามักจะรู้กันอยู่แล้วว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีความสามารถในการรับเสียงที่ลดลงจำเป็นต้องพูดคุยด้วยเสียงดังๆที่เป็นเช่นนี้เพราะผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีอาการหูอื้อหรือหูตึงส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเช่นฟังไม่เข้าใจที่ลูกหลานพูดคุยรวมถึงลูกหลานเนี่ยไม่อยากจะคุยด้วยเพราะว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจดังนั้นลูกหลานก็ควรจะปฏิบัติต่อผู้สูงอายุด้วยความเข้าใจเวลาพูดคุยก็ให้สบตานะคะพูดใกล้ๆพูดช้าๆในโทนเสียงที่ทุ้มรวมถึงควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพการได้ยินด้วยการใช้เครื่องช่วยฟังซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาได้ในระดับหนึ่งค่ะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจของผู้สูงอายุค่ะและเราก็มาร่วมกันหาแนวทางช่วยเหลือด้วยความเข้าใจเพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้มีสุขภาพจิตที่ดีและดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะก่อนจากกันอย่าลืมนะคะช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและสาระดีๆสวัสดีค่ะ